เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังกริ้งเบาๆในเช้าวันจันทร์ที่อากาศเย็นสบายกลิ่นกาแฟคั่วใหม่ลอยอวนไปทั่วร้านคาเฟ่เดอมูร้านกาแฟเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเงียบย่านทองหล่อสวัสดีค่ะเสียงเล็กๆแผ่วเบาดังมาจากหญิงสาวร่างเล็กในชุดเดรสยาวสีครีมอ่อนแว่นตาทรงกลมบนใบหน้าเรียวเล็กขยับเล็กน้อยขณะที่เธอก้มศีรษะทักทายคุณต้องเป็นพนักงานใหม่แน่ๆเลยคุณป้าเจ้าของร้านวัย50 ปียิ้มกว้างต้อนรับมินนี่ใช่ไหมจ๊ะค่ะมินนี่ตอบเบาๆพลางจับขอบแว่นด้วยความเขินอายเธอเป็นนักศึกษาปี3คณะวรรณกรรมที่ตัดสินใจมาทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาประสบการณ์และรายได้เสริมขณะที่คุณป้ากำลังจะพามินนี่ไปดูห้องเก็บของเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นไม้สวัสดีค่ะเสียงใสร่าเริงดังมาจากประตูพร้อมกับร่างสูงโปร่งในชุดกางเกงยีนนี่กับเสื้อครอบสีขาวผมยาวสลวยสีน้ำตาลทองถูกมัดเป็นหางม้าสูงเบลมาพอดีเลยคุณป้ายิ้มกว้างนี่ก็พนักงานใหม่อีกคนจ้าเบลเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มมั่นใจเธอเป็นนักศึกษาปี4คณะนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังยินดีที่ได้รู้จักค่ะเธอยื่นมือไปหามินนี่รับมือเบลอย่างเก้ๆกังๆยินดีที่ได้รู้จักค่ะเสียงเธอแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินโอ้โหน่ารักจังเลยเหมือนลูกแมวเลยเบลอุทานพลางบีบมือมินนี่เบาๆทำให้มินนี่หน้าแดงก่ำคุณป้าพาทั้งคู่ไปดูห้องเก็บของและสอนวิธีใช้เครื่องชงกาแฟเบลดูกระตือรือร้นและเรียนรู้ได้เร็วในขณะที่มินนี่ดูตื่นเต้นจนมือสั่นเอาล่ะลองชงกาแฟให้กันชิมคนละแก้วนะคะคุณป้าสั่งเบลลงมือทันทีเธอชงเอสเพรสโซ่ได้อย่างคล่องแคล่วอเมริกาโน่ค่ะคุณมินนี่เธอยื่นแก้วกาแฟให้พร้อมรอยยิ้มมินนี่รับมาชิมเบาๆรสชาติเข้มข้นกำลังดีแต่เธอไม่กล้าบอกได้แต่พยักหน้าเบาๆถึงคุณมินนี่แล้วค่ะคุณป้ากระตุ้นมินนี่พยายามทำตามที่เพิ่งเรียนมาแต่ด้วยความตื่นเต้นเธอกดเครื่องแรงเกินไปน้ำกาแฟร้อนๆกระเด็นใส่ผ้ากันเปื้อนของเบลค่ะขอโทษค่ะมินนี่ร้องเสียงหลงรีบคว้าผ้าเช็ดทำความสะอาดไม่เป็นไรเบลหัวเราะแต่ถ้าอยากเช็ดให้ต้องเช็ดเบาๆนะคะไม่งั้นจะเลอะเพิ่มมินนี่หน้าแดงกำหยุดมือที่กำลังเช็ดอย่างแรงเอาเป็นว่าวันนี้เราจะแบ่งกันทำงานนะคะคุณป้าเริ่มอธิบายเบลจะอยู่เคาน์เตอร์ชงกาแฟส่วนมินนี่จะดูแลลูกค้าและทำความสะอาดก่อนพอชินแล้วค่อยสลับกันทั้งคู่พยักหน้ารับแต่มินนี่อดรู้สึกไม่ได้ว่าเธอถูกมองว่าไม่มีความสามารถแต่ก็น่ารักดีนะเบลพึมพำเบาๆขณะมองมินนี่ที่กำลังจัดโต๊ะอย่างตั้งใจคงจะสนุกแน่ๆเลยวันนี้จะลองฝึกทำลาเต้อาร์ตดูนะคะคุณป้าประกาศหลังจากที่ร้านเริ่มเงียบลงในช่วงสายมินนี่ดูเบลทำก่อนนะเบลยิ้มกว้างเธอเทนมร้อนลงในแก้วกาแฟอย่างมั่นใจก่อนจะค่อยๆเทฟองนมลงไปอย่างประณีตสร้างเป็นรูปหัวใจสวยงามสวยมากค่ะมินนี่อุทานออกมาโดยไม่รู้ตัวก่อนจะรีบเอามือปิดปากด้วยความเขินอายอยากลองทำไหมคะเบลถามพลางยื่นพิชเชอร์นมให้ไม่ยากเท่าไหร่หรอกแค่ต้องควบคุมการเทให้ดีมินนี่รับพิชเชอร์มาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยเธอพยายามทำตามที่เบลสอนแต่ฟองนมกลับกระจายไปทั่วไม่เป็นรูปทรงที่ต้องการ
ไม่เป็นไรลองใหม่ได้เบลให้กำลังใจหลังจากลองอีกหลายครั้งในที่สุดมินนี่ก็เริ่มทำได้คล้ายรูปหัวใจแม้จะไม่สวยเท่าของเบลก็ตามเย่ทำได้แล้วมินนี่ดีใจจนกระโดดตัวลอยจังหวะนั้นเองเสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นพร้อมกับลูกค้าสาวสวยในชุดออฟฟิศเดินเข้ามาขอลาเต้ร้อนค่ะลูกค้าสั่งมินนี่ลองทำให้คุณลูกค้าดูไหมคะคุณป้าเสนอมินนี่กลืนน้ำลายเฮือกใหญ่แต่ก็พยักหน้ารับเธอตั้งใจว่าจะทำลาเต้อาร์ตรูปหัวใจให้สวยที่สุดเบลยืนดูอยู่ข้างๆพลางพูดให้กำลังใจทำได้แน่นอนค่ะเมื่อกี้ก็ทำได้ดีแล้วมินนี่เริ่มชงกาแฟมือเธอสั่นเล็กน้อยเพราะความตื่นเต้นเมื่อถึงขั้นตอนการทำลาเต้อาร์ตเธอพยายามทำใจให้นิ่งค่อยๆเทนมลงปากแต่แล้วระวังเบลร้องเมื่อเห็นว่าแก้วกำลังจะล้มสายเกินไปแก้วกาแฟพลิกคว่ำนมร้อนและกาแฟกระเด็นใส่เสื้อเบลเต็มๆโอ้ยร้อนเบลร้องค่ะขอโทษค่ะมินนี่รีบคว้าผ้าเช็ดแต่ยิ่งทำให้เลอะไปใหญ่พอค่ะเบลยกมือห้ามสีหน้าไม่พอใจถ้าไม่ชอบฉันก็บอกมาตรงๆก็ได้นะคะไม่ต้องมาแกล้งแบบนี้เอ๋ไม่ใช่นะคะหนูไม่ได้ตั้งใจมินนี่พยายามอธิบายน้ำตาคลอ2 ครั้งแล้วนะคะที่ทำแบบนี้เบลพูดเสียงเย็นครั้งแรกฉันยังให้อภัยแต่ครั้งนี้เบลคะเจนจะเย็นคุณป้ารีบเข้ามาห้ามมินนี่เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกลูกค้าสาวยืนมองเหตุการณ์ด้วยความเกรงใจไม่เป็นไรค่ะฉันขอเปลี่ยนเป็นกาแฟเย็นแทนก็ได้เบลถอนหายใจยาวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะเธอเดินเข้าห้องพนักงานไปทิ้งให้มินนี่ยืนน้ำตาคลออยู่ที่เคาน์เตอร์ไม่เป็นไรจ้าคุณป้าลูบหลังมินนี่เบาๆเดี๋ยวเบลก็ใจเย็นลงมินนี่พยักหน้าแต่ในใจเธอรู้สึกแย่มากทั้งที่เธอแค่อยากทำให้ดีแต่กลับกลายเป็นความเข้าใจผิดไปได้ที่แย่ไปกว่านะเธอรู้สึกเจ็บปวดแปลกๆเมื่อเห็นเบลโกรธเธอทั้งที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่วันพรุ่งนี้เธอคิดในใจพรุ่งนี้จะต้องขอโทษเบลให้ได้แต่เธอไม่รู้เลยว่าในห้องพนักงานเบลกำลังมองเสื้อเปื้อนกาแฟด้วยรอยยิ้มบางๆน่ารักจังตกใจจนหน้าแดงไปหมดเลยเบลพึมพำกับตัวเองก่อนจะสะดุ้งเฮือกเราคิดอะไรของเราเนี่ยเทศกาลวาเลนไทน์กำลังจะมาถึงแล้วค่ะคุณป้าประกาศในการประชุมพนักงานช่วงเช้าปีนี้เราจะมีเมนูพิเศษและป้าอยากให้พนักงานใหม่ทั้ง2 คนช่วยกันคิดมินนี่กับเบลสบตากันแวบหนึ่งก่อนที่มินนี่จะรีบหลบสายตาหลังจากเหตุการณ์ลาเต้อาร์ตเมื่อ2 วันก่อนพวกเธอแทบไม่ได้คุยกันเลยป้าว่าให้2 คนอยู่เวรดึกวันนี้แล้วลองทดลองทำเมนูดูดีไหมคุณป้าเสนอร้านจะปิดเร็วหน่อยจะได้มีเวลาทำได้ค่ะเบลตอบรับทันทีส่วนมินนี่ได้แต่พยักหน้าเบาๆค่ำวันนั้นหลังจากร้านปิดคุณเบลคะมินนี่เอ่ยเสียงเบาเรื่องวันก่อนขอโทษจริงๆนะคะเบลหันมามองรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าไม่เป็นไรค่ะฉันก็ใจร้อนไปหน่อยบรรยากาศเริ่มผ่อนคลายขึ้นทั้งคู่เริ่มระดมความคิดเกี่ยวกับเมนูพิเศษแล้วคุณมินนี่มีแฟนหรือยังคะเบลถามขึ้นมาลอยๆคงจะมีไอเดียดีๆเกี่ยวกับเมนูวาเลนไทน์มินนี่สายหน้าแดงเล็กน้อย
ยังไม่มีค่ะแปลกจังทั้งที่น่ารักขนาดนี้เบลพูดติดตลกผู้ชายสมัยนี้ตาบอดหรือไงนะมินนี่กำลังจะตอบแต่จู่ๆมือถือของเธอก็สั่นเธอรีบหยิบขึ้นมาดูก่อนจะอุทานเบาๆมีอะไรหรือเปล่าคะเบลถามอย่างเป็นห่วงไม่มีอะไรค่ะมินนี่รีบเก็บมือถือแต่เบลทันเห็นภาพพื้นหลังมือถือของเธอเป็นภาพการ์ตูนคู่รักผู้หญิงที่กำลังจูงมือกันเบลแกล้งทำเป็นไม่เห็นงั้นเรามาลองทำช็อกโกแลตมอคค่าดูไหมคะฉันว่ามันน่าจะเหมาะกับเทศกาลนี้ทั้งคู่เริ่มทดลองทำเมนูต่างๆบรรยากาศผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งคุณมินนี่คาเบลเอ่ยขึ้นขณะที่กำลังตกแต่งวิปครีมคือฉันเห็นภาพพื้นหลังมือถือคุณนะคะมินนี่ชะงักมือที่กำลังถือช็อกโกแลตซอสสันเทาคือว่าไม่ต้องกังวลนะคะเบลพูดเสียงอ่อนโยนฉันไม่ได้รังเกียจอะไรแค่อยากบอกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองได้เลยน้ำตาขึ้นที่ขอบตาของมินนี่คุณไม่รังเกียจจริงๆเหรอคะทำไมจะต้องรังเกียจล่ะคะเบลยิ้มความรักก็คือความรักไม่ว่าจะรักใครก็ตามมินนี่สะอื้นเบาๆขอบคุณนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันบอกใครเรื่องนี้เบลเดินเข้ามาใกล้ฉันก็จะเป็นคนแรกที่รู้ความลับนี้นะคะเธอยิ้มอ่อนโยนแล้วก็จะเก็บมันไว้อย่างดีขณะที่มินนี่กำลังเช็ดน้ำตาเบลก็สังเกตเห็นว่าช็อกโกแลตซอสหยดลงบนผ้ากันเปื้อนของมินนี่เดี๋ยวค่ะมีช็อกโกแลตเลยเบลค่อยๆเช็ดซอสออกให้ระยะห่างระหว่างทั้งคู่ใกล้กันจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นขอบคุณค่ะมินนี่พึมพำเบาๆใบหน้าแดงก่ำเบลรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างประหลาดแล้วตอนนี้มีคนที่ชอบหรือเปล่าคะมินนี่สายหน้าแต่หน้าแดงขึ้นกว่าเดิมงั้นเรามาตั้งใจทำเมนูวาเลนไทน์กันเถอะค่ะเบลรีบเปลี่ยนเรื่องพยายามกลบเกลื่อนหัวใจที่เต้นรัวบางทีมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรดีๆก็ได้คืนนั้นทั้งคู่ช่วยกันคิดเมนูพิเศษจนสำเร็จดับเบิลฮาร์ทสโมกกาแฟมอคค่าที่ตกแต่งด้วยวิปครีมรูปหัวใจซ้อนกันราดด้วยช็อกโกแลตซอสและคาราเมลแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือความลับที่ถูกเปิดเผยกลับกลายเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพวกเธอและอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกบางอย่างที่ทั้งคู่ยังไม่กล้ายอมรับ1 สัปดาห์ผ่านไปหลังจากคืนที่ความลับถูกเปิดเผยบรรยากาศระหว่างมินนี่กับเบลดูสนิทสนมกันมากขึ้นมินนี่ค่ะเบลเอ่ยขึ้นขณะที่ทั้งคู่กำลังเช็ดโต๊ะหลังร้านปิดคือว่าฉันสังเกตเห็นว่าช่วงนี้คุณดูเหม่อลอยบ่อยๆมินนี่สะดุ้งคือเธอกำผ้าเช็ดโต๊ะนั่นมีคนที่ชอบใช่ไหมคะเบลถามตรงๆพลางยิ้มอย่างเข้าใจใบหน้าของมินนี่แดงก่ำเธอพยักหน้าเบาๆงั้นลองมาฝึกสารภาพรักกันดีไหมคะเบลเสนอฉันจะช่วยให้คุณมั่นใจขึ้นแต่ว่ามินนี่ทำท่าลังเลไม่ต้องกลัวค่ะเราจะค่อยๆฝึกกันเบลดึงเก้าอี้2 ตัวมาวางตรงกันมาค่ะนั่งตรงนี้มินนี่นั่งลงอย่างประหม่าเบลนั่งตรงข้ามเธอลองนึกว่าฉันเป็นคนที่คุณชอบนะคะเบลพูดเสียงนุ่มแล้วลองพูดความในใจออกมาหัวใจของมินนี่เต้นแรงเธอสบตากับเบลคือว่าเสียงเธอสั่นไม่ต้องรีบหายใจเข้าลึกๆเบลให้กำลังใจมินนี่หลับตาสูดหายใจลึกๆเมื่อลืมตาขึ้นเธอเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนของเบล
ฉันชอบคุณค่ะมินนี่พูดเสียงเบาตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกันหัวใจฉันก็เต้นแรงทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้คุณเบลชะงักไม่คิดว่ามินนี่จะพูดได้ชัดเจนขนาดนี้แม้ว่าฉันจะดูไม่เก่งและมักจะทำพลาดอยู่เสมอมินนี่พูดต่อน้ำตาเริ่มคลอแต่คุณก็คอยให้กำลังใจฉันเสมอมินนี่เบลเอ่ยเบาๆหัวใจเธอเองก็เต้นแรงขึ้นมาอย่างประหลาดทุกครั้งที่คุณยิ้มโลกของฉันก็สดใสขึ้นมินนี่พูดต่อน้ำตาเริ่มไหลฉันรักคุณค่ะเบลนั่งนิ่งเธอรู้สึกว่าคำพูดของมินนี่จริงใจเกินกว่าจะเป็นแค่การฝึกซ้อมเย่เก่งมากค่ะเบลพยายามทำให้บรรยากาศผ่อนคลายแบบนี้และคำพูดออกมาจากใจเธอต้องประทับใจแน่ๆมินนี่ชะงักเธอใช่ค่ะคนที่คุณชอบไงเบลยิ้มแม้ว่าในใจจะรู้สึกเจ็บแปลกๆเธอโชคดีมากเลยนะคะที่มีคนรักจริงใจแบบนี้น้ำตาของมินนี่ไหลแรงขึ้นเธอลุกพรวดจากเก้าอี้ขอโทษค่ะแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำไปเบลนั่งนิ่งเธอเพิ่งเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นมินนี่ไม่ได้ซ้อมพูดแต่เธอกำลังสารภาพรักจริงๆโธ่เอ๋ยเราทำอะไรลงไปเบลกุมขมับหัวใจเจ็บปวดราวกับถูกบีบในห้องน้ำมินนี่นั่งร้องให้เงียบๆทำไมเราถึงโง่แบบนี้ทำไมถึงคิดว่าเธอจะรู้สึกแบบเดียวกับเราส่วนเบลที่นั่งอยู่ข้างนอกกำลังทบทวนความรู้สึกของตัวเองทำไมเธอถึงรู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้ทำไมเธอถึงอยากวิ่งเข้าไปกอดมินนี่และบอกว่าฉันก็รักเธอเราก็รักเธอเหมือนกันเบลพึมพำเบาๆน้ำตาเริ่มไหลแต่ตอนนี้เราทำให้ทุกอย่างพังไปหมดแล้วคืนนั้นร้านกาแฟเงียบสงัดมีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆจากสองหัวใจที่เข้าใจผิดกันและกลิ่นคาปูชิโน่ที่เย็นชืดในแก้วที่ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะ3 วันผ่านไปหลังจากเหตุการณ์คำสารภาพที่ผิดพลาดมินนี่พยายามสลับกับทำงานเพื่อไม่ต้องเจอเบลแต่ในร้านเล็กๆแบบนี้การหลบหน้ากันไม่ใช่เรื่องง่ายมินนี่ป่วยหรือเปล่าจ๊ะคุณป้าถามด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นมินนี่ขอเปลี่ยนกันอีกครั้งหน้าซีดมาหลายวันแล้วนะไม่เป็นไรค่ะมินนี่ตอบเบาๆแค่นอนไม่ค่อยหลับที่จริงแล้วเธอแทบไม่ได้นอนเลยตั้งแต่คืนนั้นภาพใบหน้าของเบลตอนที่พูดคำว่าเธอยังคงวงเวียนอยู่ในหัวความอับอายและความเสียใจกัดกินหัวใจเธอในขณะเดียวกันที่อีกมุมของร้านเบลนั่งจ้องแก้วเอสเพรสโซ่ตรงหน้าสายตาเหม่อลอยเธอพยายามทำงานตามปกติแต่ทุกครั้งที่เห็นมินนี่แอบหลบออกไปเมื่อเธอเดินเข้ามาหัวใจเธอก็เจ็บแปลกเบลคะลูกค้ารออยู่นะคะเสียงเพื่อนพนักงานปลุกเธอจากภวังค์อ๋อขอโทษค่ะเบลรีบลุกขึ้นแต่จังหวะนั้นเองเธอก็เห็นมินนี่กำลังเดินเข้ามาในร้านทั้งคู่สบตากันชั่วครู่ก่อนที่มินนี่จะรีบก้มหน้าและเดินอ้อมไปอีกทางพอกันทีเบลพูดกับตัวเองเราต้องคุยกับเธอให้รู้เรื่องเบลเดินตามมินนี่ไปที่ห้องเก็บของมินนี่ค่ะเราต้องคุยกันเบลเอ่ยขึ้นมินนี่สะดุ้งฉันต้องไปช่วยหน้าร้านค่ะเธอพยายามจะเดินหนีอย่าหนีเลยนะคะเบลคว้าข้อมือมินนี่ไว้เรื่องคืนนั้นไม่เป็นไรค่ะมินนี่พูดเสียงสั่นฉันเข้าใจแล้วคุณไม่ต้องไม่คุณไม่เข้าใจเบลพูดเสียงดังขึ้นฉันต่างหากที่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าทำไมหัวใจถึงเจ็บแบบนี้มินนี่หยุดนิ่งน้ำตาเริ่มคลอทุกครั้งที่เห็นคุณหลบหน้ามันเจ็บเบลพูดต่อเสียงเริ่มสั่นทุกครั้งที่คิดถึงคำพูดของคุณในคืนนั้น
หัวใจมันเต้นแรง คุณเบล มินนี่หันมามอง ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเบลปล่อยมือมินนี่ฉันสับสนมาก จู่ๆเสียงกระดิ่งหน้าร้านก็ดังขึ้น รีบออกไปทำงานกันเถอะค่ะมินนี่พูดเบาๆ เดี๋ยวคุณป้าจะเป็นห่วง เบลพยักหน้าแต่ก่อนที่มินนี่จะเดินออกไปเธอก็พูดขึ้นคืนนี้ หลังร้านปิดขอคุยกันต่อได้ไหมคะ มินนี่ชะงักก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ทั้งวันนั้นทั้งคู่ทำงานด้วยหัวใจที่เต้นระรัวรอคอยเวลาที่จะได้พูดคุยกัน ขณะที่กำลังชงกาแฟเบลนึกถึงรอยยิ้มเขินอายของมินนี่เสียงหัวเราะเบาๆ และความพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกนี้คืออะไร ส่วนมินนี่ที่กำลังเช็ดโต๊ะก็นึกถึงความอบอุ่นในน้ำเสียงของเบลการให้กำลังใจ และความห่วงใยที่มีให้เสมอ แม้จะเจ็บปวดแต่เธอก็ยังรักเบลอยู่เต่าเดิม เย็นวันนั้นขณะที่พระอาทิตย์กำลังตกดินกลิ่นเอสเพรสโซ่ยังคงอวนอยู่ในร้านพร้อมกับความรู้สึกของสองหัวใจที่กำลังจะได้เปิดเผยความในใจอีกครั้งคราวนี้โดยไม่มีความเข้าใจผิดใดๆมาขวางกั้นหลังจากการคุยกันในคืนนั้นบรรยากาศระหว่างมินนี่กับเบลดูผ่อนคลายขึ้นแม้จะยังมีความเขินอายอยู่บ้างแต่อย่างน้อยพวกเธอก็กลับมาทำงานด้วยกันได้ตามปกติขอมอคค่าร้อน1 แก้วครับเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นที่เคาน์เตอร์มินนี่เงยหน้าขึ้นมองพบกับชายหนุ่มรูปร่างสูงในชุดสูทราคาแพงรอยยิ้มสุภาพประดับใบหน้าหล่อเหลารับทานที่นี่หรือกลับบ้านคะมินนี่ถามเสียงเบาทานที่นี่ครับชายหนุ่มยิ้มกว้างขึ้นผมชื่อพุกรับขอรู้จักได้ไหมมินนี่ชะงักหน้าแดงเล็กน้อยดิฉันชื่อมินนี่ค่ะเบลที่กำลังทำความสะอาดเครื่องชงกาแฟอยู่ข้างๆเหลือบมองด้วยหางตาคุณมินนี่ครับภูพูดต่อผมสังเกตเห็นคุณมาหลายวันแล้วเดี๋ยวฉันจะชงให้ค่ะเบลแทรกขึ้นมาทันทีผลักมินนี่ออกไปเบาๆคุณมินนี่ไปเช็ดโต๊ะก่อนนะคะมีลูกค้าทำนมหกแต่ว่ามินนี่ทำท่าจะขานรีบไปเลยค่ะเดี๋ยวคราบแห้งเบลยืนกรานพลางหันไปยิ้มให้ภูรอสักครู่นะคะภูมองตามมินนี่ที่เดินจากไปด้วยสายตาสนใจคุณมินนี่น่ารักจังเลยนะครับเบลกดเครื่องชงกาแฟแรงกว่าปกติงั้นเหรอคะเธอทำงานที่นี่มานานหรือยังครับภูถามต่อนานพอที่จะรู้ว่าเธอไม่สนใจผู้ชายค่ะเบลตอบโดยไม่รู้ตัวอะไรนะครับคือนานพอที่จะรู้ว่าเธอไม่สนใจคุยกับใครระหว่างทำงานนะคะเบลรีบแก้ตัวพูบยักหน้าช้าๆแต่ยังคงมองไปทางมินนี่ขมอกค่าร้อนเบลวางแก้วลงแรงกว่าปกติเล็กน้อยแต่ระวังร้อนนะคะร้อนมากขอบคุณครับภูรับแก้วไปแล้วก็ขอนามบัตรคุณมินนี่ได้ไหมครับขอโทษค่ะเราไม่มีนโยบายให้ข้อมูลส่วนตัวพนักงานเบลตอบทันทีงั้นผมขอเบอร์ไม่ได้ค่ะเบลตัดบทเรื่องความปลอดภัยค่ะแต่ผมแค่อยากจะมินนี่คะเบลตะโกนเรียกคุณป้าเรียกค่ะด่วนมากมินนี่รีบวิ่งเข้าไปในครัวทิ้งให้ภูยืนงงงั้นผมคงต้องมาใหม่ภูพูดอย่างเกรงใจร้านเราปิดปรับปรุง2 เดือนค่ะเบลพล่องออกมาแต่ป้ายหน้าร้านบอกว่าเพิ่งตัดสินใจเมื่อกี้นี้เองค่ะเบลยิ้มแห้งๆขอโทษนะคะหลังจากภูจากไปคุณป้าที่แอบดูอยู่ก็เดินมาถามด้วยความสงสัยเบลจะป้าไม่ได้เรียกมินนี่นะ
คือเบลเริ่มหน้าแดงแล้วเรื่องปิดร้านนี่ก็หนูแค่เป็นห่วงความปลอดภัยของมินนี่ค่ะเบลแก้ตัวคุณป้ายิ้มอย่างรู้ทันแน่ใจนะจะว่าแค่นั้นเบลยืนนิ่งเริ่มทบทวนพฤติกรรมของตัวเองทำไมเธอถึงรู้สึกหงุดหงิดขนาดนี้ทำไมถึงพยายามขัดขวางทุกวิถีทางหรือว่าเบลพึมพำกับตัวเองเราหึงอะไรนะคะมินนี่ที่เพิ่งเดินกลับมาถามเปล่าค่ะเบลสะดุ้งคือมินนี่คะถ้ามีคนมาจีบอย่าเพิ่งใจง่ายนะคะมินนี่มองเบลด้วยความสงสัยคุณเบลเป็นห่วงฉันเหรอคะก็ใช่เบลตอบเสียงเบาฉันเป็นห่วงมากเลยรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของมินนี่ขอบคุณนะคะแต่คุณเบลไม่ต้องห่วงหรอกค่ะทำไมล่ะคะก็มินนี่หน้าแดงฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้วเบลรู้สึกใจเต้นแรงคนที่ในคืนนั้นมินนี่พยักหน้าเบาๆก่อนจะรีบเดินหนีไปทิ้งให้เบลยืนอมยิ้มอยู่ที่เคาน์เตอร์คุณป้าสายหน้าอย่างเอ็นดูเด็กสมัยนี้นี่ทำไมถึงได้เข้าใจอะไรชัดจังนะเช้าวันหนึ่งที่ร้านเบลนั่งจิบอเมริกาโน่เย็นที่เธอชงเองในช่วงพักเบรกความเย็นของกาแฟตัดกับความร้อนรุ่มในใจของเธอเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะคุณป้าถามขณะเห็นเบลถอนหายใจเฮือกใหญ่คือหนูสับสนค่ะเบลตอบเสียงเบาทุกครั้งที่เห็นมินนี่ยิ้มหัวใจหนูมันเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวเราะของเธอหนูก็รู้สึกมีความสุขคุณป้ายิ้มอย่างเข้าใจแล้วทำไมถึงสับสนล่ะจ๊ะหนูไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับผู้หญิงมาก่อนเบลกำแก้วกาแฟแน่นแต่กับมินนี่มันพิเศษกว่าที่หนูเคยรู้สึกกับใครๆบางทีความรักอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศก็ได้นะจ๊ะคุณป้าพูดเบาๆแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครทำให้หัวใจเราเต้นต่างหากขณะนั้นเองมินนี่ก็เดินผ่านมาเธอโค้งทักทายคุณป้าแต่หลบตาเบลมินนี่จะคุณป้าเรียกมานั่งคุยกับป้าหน่อยสิมินนี่เดินมานั่งแต่เลือกที่จะนั่งห่างจากเบลช่วงนี้ดูไม่ค่อยสดชื่นเลยนะจะคุณป้าถามหนูมินนี่กำลังจะพูดแต่แล้วมือถือของเบลก็ดังขึ้นเบลหยิบมือถือขึ้นมาดูแฟนเก่าโทรมาเธอพึมพำมินนี่ชะงักเธอได้ยินคำว่าแฟนเก่าชัดเจนหัวใจเธอบีบรัดขอตัวไปรับสายก่อนนะคะเบลลุกขึ้นเดินออกไปมินนี่นั่งนิ่งน้ำตาเริ่มคลอมินนี่จ้ะคุณป้าเอื้อมมือมาลูบหลังเบาๆคุณป้าคะมินนี่พูดเสียงสั่นหนูคิดว่าหนูควรจะย้ายร้านดีกว่าทำไมล่ะจ๊ะคุณเบลคงรังเกียจหนูน้ำตาของมินนี่เริ่มไหลเธอมีแฟนเก่าเป็นผู้ชายเธอคงรู้สึกแย่ที่มีคนแบบหนูมาชอบเธอมินนี่หนูเห็นเธอพยายามหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้หนูมินนี่สะอื้นแม้แต่ตอนทำงานเธอก็พยายามอยู่ให้ห่างจากหนูที่จริงแล้วเบลแค่พยายามควบคุมหัวใจตัวเองที่เต้นแรงทุกครั้งที่อยู่ใกล้มินนี่หนูเขียนใบลาออกมาแล้วค่ะมินนี่หยิบซองจดหมายออกมาแต่ยังไม่กล้ายื่นขณะนั้นเบลที่เพิ่งวางสายกลับมาพอดีเธอได้ยินประโยคสุดท้ายของมินนี่ชัดเจนไม่ได้นะคะเบลพูดเสียงดังทำให้มินนี่สะดุ้งคุณเบลอย่าไปเลยนะคะเบลเดินเข้ามาใกล้ฉันเพิ่งคุยกับแฟนเก่าเสร็จมินนี่ก้มหน้าพยายามซ่อนน้ำตา
เขาโทรมาบอกว่ากำลังจะแต่งงานเบลพูดต่อแล้วฉันก็รู้สึกโล่งใจโล่งใจใช่ครับเพราะฉันเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้หัวใจฉันเต้นเพื่อใครอีกคนเบลสบตามินนี่คนที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทุกวันคนที่ทำให้ฉันอยากเป็นคนดีขึ้นมินนี่เงยหน้าขึ้นมองเบลน้ำตายังคงไหลอย่าเพิ่งไปนะคะเบลพูดเสียงสั่นอย่างน้อยก็รอให้ฉันเข้าใจหัวใจตัวเองให้ชัดเจนก่อนคุณป้าลุกขึ้นเงียบป้าว่าสองคนคงต้องคุยกันยาวๆแล้วล่ะเสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นพอดีคุณป้าจึงเดินออกไปต้อนรับลูกค้าทิ้งให้มินนี่กับเบลนั่งอยู่ด้วยกันท่ามกลางกลิ่นอเมริกาโน่ที่เย็นชาลงทุกทีแต่หัวใจของทั้งคู่กลับร้อนรุ่มขึ้นเรื่อยๆเช้าวันต่อมาเบลมาถึงร้านแต่เช้าด้วยความตั้งใจจะคุยกับมินนี่ให้เคลียร์เธอชงแมคคิอาโต้2 แก้วเครื่องดื่มที่เธอรู้ว่ามินนี่ชอบมินนี่ค่ะเบลเรียกเมื่อเห็นมินนี่เดินเข้ามาในร้านดื่มกาแฟด้วยกันก่อนเปิดร้านไหมคะมินนี่ชะงักเล็กน้อยแต่ก็พยักหน้ารับเรื่องเมื่อวานเบลเริ่มพูดฉันอยากอธิบายให้เธอเข้าใจไม่เป็นไรค่ะมินนี่พูดเสียงเบาฉันเข้าใจแล้วไม่ค่ะคุณไม่เข้าใจเบลพูดเสียงสั่นตอนที่ฉันบอกว่าหัวใจเต้นเพื่อใครอีกคนคนนั้นคือจังหวะนั้นลูกค้ากลุ่มใหญ่เดินเข้ามาในร้านพอดีคุยกันเย็นนี้นะคะเบลรีบลุกไปต้อนรับลูกค้าตลอดทั้งวันเบลพยายามจะคุยกับมินนี่หลายครั้งแต่จังหวะมักไม่เป็นใจเสมอมินนี่คะเรื่องที่ฉันจะบอกขอโทษค่ะฉันต้องไปล้างแก้วมินนี่ฟังฉันก่อนคุณป้าเรียกค่ะมินนี่แค่2 นาทีลูกค้ารออยู่ค่ะจนกระทั่งช่วงบ่ายพอกันทีเบลตะโกนออกมาท่ามกลางร้านทำให้ทุกคนหันมามองฉันทนไม่ไหวแล้วคุณเบลมินนี่หันมามองด้วยความตกใจฉันจะบอกตรงนี้เลยเบลเดินตรงมาหามินนี่ฉันแต่ด้วยความประหม่าเบลเดินสะดุดถาดกาแฟที่วางอยู่ทำให้กาแฟร้อนกระเด็นใส่มินนี่ร้อนมินนี่ร้องขอโทษค่ะเบลตกใจรีบคว้าผ้าเช็ดแต่ยิ่งทำให้เลอะไปใหญ่พอค่ะมินนี่ร้องให้ฉันเข้าใจแล้วว่าคุณรังเกียจฉันขนาดไหนไม่ใช่เบลพยายามอธิบายถึงขนาดต้องทำร้ายฉันแบบนี้เลยเหรอคะมินนี่วิ่งเข้าห้องน้ำไปไม่ใช่แบบนั้นเบลซุดลงกับพื้นน้ำตาไหลฉันแค่อยากบอกว่ารักเธอคุณป้าที่ยืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดถอนหายใจยาวพอกันทีคืนนั้นหลังร้านปิดพรุ่งนี้ร้านหยุด1 วันนะคะคุณป้าประกาศเพราะมินนี่กับเบลต้องไปอบรมที่ภูเขาทั้งคู่อุทานพร้อมกันใช่จ้ะคุณป้ายิ้มมีคอร์สบรมการชงกาแฟพิเศษที่รีสอร์ทบนภูเขาป้าจองให้แล้วแต่ว่ามินนี่ทำท่าจะค้านไม่มีข้อแม้จ้ะคุณป้าตัดบทนี่เป็นคำสั่งและเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเธอเบลกับมินนี่มองหน้ากันก่อนจะรีบหลบตารถออกตี 5พรุ่งนี้เช้าคุณป้าพูดต่อป้าจะให้คนขับรถพาไปและจะไม่มีใครรับกลับจนกว่าพวกเธอจะคุยกันรู้เรื่องแต่คุณป้าคะทั้งคู่พยายามค้านไม่มีแต่คุณป้าทำเสียงดุป้าเหนื่อยจะดูละครน้ำเน่าของพวกเธอแล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่ไปก็ไม่ต้องกลับมาทำงานทั้งคู่เลยเบลกับมินนี่ได้แต่พยักหน้ารับอย่างจำนนหลังจากทั้งคู่แยกย้ายกันกลับบ้านคุณป้าก็ยิ้มกับตัวเอง
รีสอร์ทของเพื่อนป้านะห้องว่างเหลือแค่ห้องเดียวพอดีเลยคุณป้าพูดกับตัวเองพลางหัวเราะเบาๆหวังว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่พิเศษสำหรับทั้งคู่นะบนภูเขาอากาศเย็นสบายกว่าในเมืองมากทั้งคู่มาถึงรีสอร์ทในช่วงสายและพบว่าการอบรมจะเริ่มในช่วงบ่ายขอโทษนะคะแต่ห้องที่จองไว้เหลือแค่ห้องเดียวพนักงานต้อนรับแจ้งเป็นห้องเตียงคู่ค่ะมินนี่กับเบลมองหน้ากันด้วยความตกใจนี่เป็นแผนของคุณป้าแน่ๆถ้าไม่สะดวกเราสามารถไม่เป็นไรค่ะเบลรีบตอบพวกเราพักห้องเดียวกันได้มินนี่หน้าแดงแต่ก็ไม่ได้คัดค้านในห้องอบรมวิทยากรกำลังสอนเทคนิคการดริปกาแฟการดริปกาแฟต้องใช้ความอดทนและความใส่ใจวิทยากรอธิบายเหมือนความสัมพันธ์ที่ต้องค่อยๆพัฒนาทีละหยดทีละหยดมินนี่แอบมองเบลที่กำลังตั้งใจฟังเธอสังเกตเห็นว่าเบลจดบันทึกทุกรายละเอียดแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆตอนนี้ให้จับคู่กันฝึกนะคะวิทยากรประกาศทั้งคู่จำใจต้องทำงานด้วยกันเทน้ำช้าๆนะคะเบลแนะนำมินนี่แบบนี้เธอจับมือมินนี่เบาๆเพื่อสาธิตหัวใจของทั้งคู่เต้นแรงสัมผัสเพียงเล็กน้อยก็ทำให้ความรู้สึกที่พยายามซ่อนไว้พลุงพล่านขอโทษค่ะเบลรีบปล่อยมือการอบรมดำเนินไปจนถึงเย็นและจู่ๆฝนก็เทลงมาอย่างหนักดูเหมือนพายุจะเข้าวิทยากรประกาศขอเลื่อนการอบรมภาคค่ำเป็นพรุ่งนี้นะคะทุกคนรีบกลับที่พักดีกว่าในห้องพักบรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกคุณใช้ห้องน้ำก่อนนะคะเบลเสนอฉันจะเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นไฟในห้องดับวูบกรี๊ดมินนี่ร้องด้วยความตกใจไม่เป็นไรนะคะเบลรีบเข้าไปหาฉันอยู่นี่ในความมืดมินนี่กอดเบลแน่นตัวสั่นด้วยความกลัวฉันกลัวความมืดมินนี่สารภาพเสียงสั่นเบลลูบหลังมินนี่เบาๆไม่เป็นไรฉันจะอยู่ข้างๆนะแสงสายฟ้าสว่างวาบทำให้ทั้งคู่มองเห็นใบหน้าของกันและกันชั่วขณะระยะห่างระหว่างพวกเธอแทบจะเป็นศูนย์คุณเบลมินนี่กระซิบมินนี่เบลรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงของทั้งคู่จู่ๆไฟก็สว่างขึ้นมาอีกครั้งทั้งคู่รีบผละออกจากกันหน้าแดงก่ำฉันว่าเราชงกาแฟดื่มกันไหมคะเบลเสนอเพื่อแก้เก้อพอดีฉันเอาอุปกรณ์ดริปมาด้วยมินนี่พยักหน้าเบลเริ่มชงกาแฟอย่างตั้งใจกลิ่นหอมค่อยๆอวนในห้องเหมือนความรู้สึกที่ค่อยๆล้นกาแฟดริปต้องใจเย็นเบลพูดเบาๆค่อยๆรอให้น้ำซึมผ่านผงกาแฟทีละหยดเหมือนที่วิทยากรสอนใช่ไหมคะมินนี่ถามเหมือนความสัมพันธ์ที่ต้องค่อยๆพัฒนาใช่ค่ะเบลหันมายิ้มให้บางครั้งการรอคอยก็ทำให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดฝนยังคงตกหนักอยู่ข้างนอกแต่ในห้องกลับอบอุ่นด้วยกลิ่นกาแฟและความรู้สึกที่ทั้งคู่ไม่กล้าพูดออกมาพรุ่งนี้เบลเอ่ยขึ้นเราคุยกันได้ไหมคะคุยกันจริงๆนะมินนี่มองเบลก่อนจะพยักหน้าเบาๆค่ะคืนนั้นแม้จะนอนเตียงแยกกันแต่หัวใจของทั้งคู่เต้นสอดประสานเป็นจังหวะเดียวกันเหมือนหยดกาแฟที่ค่อยๆหยดลงในแก้วรอคอยวันพรุ่งนี้ที่ความรู้สึกจะได้เบ่งบานเช้าวันใหม่บนภูเขาอากาศสดชื่นหลังฝนตกหนักเมื่อคืนทั้งเบลและมินนี่ตื่นแต่เช้าแต่ต่างคนต่างไม่กล้าเอ่ยปากทักกันอยากดื่มกาแฟไหมคะ
เบลเสนอฉันจะชงคาราเมลคิอาโต้ให้มินนี่พยักหน้าเบาๆเบลเริ่มชงกาแฟมือสั่นเล็กน้อยขณะที่ราดคาราเมลลงในแก้วมินนี่ค่ะเบลเอ่ยขึ้นขณะยื่นแก้วกาแฟให้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดฉันอยากอธิบายมินนี่รับแก้วกาแฟมาแต่ไม่ดื่มเธอรอฟังด้วยหัวใจที่เต้นระรัวฉันไม่เคยรังเกียจคุณเลยนะคะเบลเริ่มพูดน้ำตาคลอทุกครั้งที่หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้คุณมันเป็นเพราะฉันกลัวมินนี่ทวนคำกลัวว่าคุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉันที่เต้นแรงทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณเบลสารภาพกลัวว่าคุณจะรู้ว่าฉันมีความรู้สึกพิเศษกับคุณแต่คุณเคยมีแฟนเป็นผู้ชายมินนี่พูดเสียงสั่นเบลยิ้มเศร้าๆใช่ค่ะและนั่นคือเหตุผลที่เราเลิกกันหมายความว่ายังไงคะฉันพยายามเป็นคนที่สังคมคาดหวังเบลเล่าพยายามคบกับผู้ชายพยายามทำตัวให้ปกติแต่สุดท้ายฉันก็ทำร้ายทั้งตัวเองและคนอื่นมินนี่นั่งฟังอย่างตั้งใจจนกระทั่งฉันได้เจอคุณเบลสบตามินนี่คนที่กล้าเป็นตัวของตัวเองคนที่ทำให้ฉันเข้าใจว่าความรักไม่มีขอบเขตคุณเบลน้ำตาของมินนี่เริ่มไหลตอนที่คุณสารภาพรักกับฉันในคืนนั้นเบลพูดต่อหัวใจฉันเต้นแรงมากแต่ฉันกลับทำพลาดคิดว่าคุณแค่ซ้อมพูดแล้วตอนนี้มินนี่ถามเสียงสั่นตอนนี้ฉันรู้แล้วค่ะเบลลุกขึ้นเดินมานั่งข้างๆมินนี่รู้ว่าฉันรักคุณรักมากมินนี่วางแก้วกาแฟลงน้ำตาไหลอาบแก้มฉันรักทุกอย่างในตัวคุณเบลพูดต่อรักความขี้อายของคุณรักความพยายามของคุณรักแม้กระทั่งความซุ่มซ่ามน่ารักของคุณแต่ว่ามินนี่สะอื้นฉันทำพลาดตลอดเลยนั่นแหละที่ทำให้คุณน่ารักเบลยิ้มและฉันอยากจะอยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือคุณถ้าคุณจะให้โอกาสฉันคุณเบลมินนี่หันมามองเบลฉันยังรักคุณเหมือนเดิมเบลยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาให้มินนี่เบาๆขอบคุณนะคะที่รักคนอย่างฉันนึกว่าฉันจะไม่มีโอกาสได้บอกคุณอีกแล้วมินนี่พูดพลางสะอื้นต่อไปนี้เราจะไม่เข้าใจผิดกันอีกแล้วนะคะเบลจับมือมินนี่เราจะคุยกันบอกความรู้สึกกันตรงๆมินนี่พยักหน้าพลางซบไหล่เบลเบาๆแล้วก็เบลพูดต่อฉันจะไม่ปล่อยให้คุณต้องกลัวความมืดคนเดียวอีกแล้วมินนี่หัวเราะเบาๆท่ามกลางน้ำตากลิ่นคาราเมลคิอาโต้หอมละมุนอวนในอากาศเหมือนความหวานของความรักที่เพิ่งเริ่มต้นที่นี่บนภูเขาในห้องเล็กๆหัวใจสองดวงที่เคยเข้าใจผิดกันได้พบกับความจริงที่หวานละมุนยิ่งกว่าคาราเมลใดๆคุณป้าต้องดีใจแน่ๆเลยมินนี่พูดขึ้นมาใช่ค่ะเบลหัวเราะแต่ฉันว่าคุณป้ารู้ทันพวกเรามาตั้งนานแล้วล่ะทั้งคู่หัวเราะพร้อมกันก่อนที่เบลจะค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้หลังจากกลับจากภูเขาบรรยากาศในร้านดูสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณป้ายิ้มกริ่มทุกครั้งที่เห็นเบลกับมินนี่ส่งสายตาให้กันอย่างเขินอายเห็นไหมจะคุณป้าพูดกับลูกจ้างคนอื่นบางทีการเข้าอบรมก็ได้อะไรมากกว่าความรู้เรื่องกาแฟเช้าวันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังเตรียมร้านมินนี่คาเบลเรียกคุณว่าเราลองทำเมนูพิเศษกันไหมเมนูที่จะทำให้คนที่ดื่มรู้สึกเหมือนกำลังตกหลุมรักมินนี่หน้าแดงคุณเบลนี่นะคะก็อย่างที่เราเรียนมาเบลยิ้มกาแฟต้องชงด้วยใจใส่ความรู้สึกลงไป
ทั้งคู่เริ่มทดลองสูตรต่างๆลองผสมช็อกโกแลตกับคาราเมลดูไหมคะมินนี่เสนอเหมือนความหวานสองแบบที่เจอกันเยี่ยมเลยเบลตาเป็นประกายแล้วเราเพิ่มวานิลลานิดหน่อยให้มีกลิ่นหอมละมุนทั้งคู่ทดลองชงหลายรอบจนในที่สุดก็ได้สูตรที่พอใจ Love Potion Latte ทั้งคู่ประกาศชื่อเมนูพร้อมกันแล้วหัวเราะเมื่อรู้ว่าคิดเหมือนกันเอาไว้ตกแต่งด้วยฟองนมรูปหัวใจคู่เบลวาดแบบลงกระดาษแล้วราดซอสช็อกโกแลตกับคาราเมลเป็นเกลียวก้นหอยเหมือนสองหัวใจที่หมุนเข้าหากันมินนี่เสริมก่อนจะรู้ตัวว่าพูดอะไรออกไปอะเบลยิ้มกว้างน่ารักจังทั้งความคิดและคนคิดคุณเบลก็มินนี่แก้มแดงน่ารักที่สุดเลยค่ะลูกค้าสาวที่เพิ่งเดินเข้ามาในร้านพูดขึ้นพวกคุณเป็นแฟนกันใช่ไหมคะทั้งคู่สะดุ้งหน้าแดงก่ำคือมินนี่พยายามพูดใช่ค่ะเบลตอบอย่างมั่นใจทำเอามินนี่หน้าแดงยิ่งกว่าเดิมว้าวน่ารักจังเลยลูกค้าตื่นเต้นขอลองเมนูพิเศษที่พวกคุณเพิ่งคิดได้ไหมคะฉันกำลังจะไปเดทพอดีเลยได้เลยค่ะเบลรับออเดอร์มินนี่คะช่วยฉันชงไหมเราจะได้ใส่ความรักลงไปด้วยกันคุณเบลนี่นะคะมินนี่เขินจนแทบจะซ่อนตัวทั้งคู่ช่วยกันชง Love Potion Latte แก้วแรกให้ลูกค้าทุกขั้นตอนทำด้วยความตั้งใจและแอบแตะมือกันเบาๆเป็นระยะโอ้โหอร่อยมากเลยค่ะลูกค้าชมหลังจากได้ลองชิมรสชาติหวานละมุนแต่ไม่เลี่ยนมีความนุ่มนวลแต่เข้มข้นเหมือนความรักเลยขอบคุณมากค่ะทั้งคู่ตอบพร้อมกันแล้วหัวเราะเขินๆฉันต้องถ่ายรูปลงโซเชียลแน่ๆลูกค้าพูดอย่างตื่นเต้น #LovePotionLatte จากคาเฟ่เดลเวอร์มูที่มีบาริสเตอร์คู่รักน่ารักที่สุดหลังจากลูกค้าไปทั้งคู่ยืนเขินกันอยู่หลังเคาน์เตอร์คุณเบลมินนี่เอ่ยเบาๆทำไมถึงยอมรับว่าเราเป็นแฟนกันล่ะคะเบลหันมายิ้มให้ก็เราเป็นจริงๆนี่ค่ะหรือคุณไม่ได้คิดแบบนั้นมินนี่สายหน้ารัวๆคิดค่ะคิดสิค่ะงั้นก็ดีแล้วเบลขยับเข้าไปใกล้กระซิบข้างหูแฟนฉันคุณเบลมินนี่แทบจะเป็นลมด้วยความเขินเอาละคุณป้าตบมือเรียกสติทั้งคู่มัวแต่หวานกันอย่างนี้ลูกค้ารออยู่นะจ๊ะทั้งคู่รีบแยกย้ายกันไปทำงานแต่รอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้า Love Potion Latte กลายเป็นเมนูยอดนิยมของร้านในเวลาต่อมาโดยเฉพาะในหมู่คู่รักที่ได้ยินเรื่องราวความรักของบาริสต้าทั้งสองเราควรเก็บเรื่องของเราเป็นความลับก่อนดีไหมคะมินนี่เสนอระหว่างที่ทั้งคู่นั่งคุยกันในร้านหลังเลิกงานอย่างน้อยก็ในที่ทำงานได้ค่ะเบลตอบพลางยิ้มแต่ต้องทำตัวเป็นธรรมชาตินะอย่าให้ใครสงสัยและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปิดบังที่ไม่สำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์วันจันทร์มินนี่คะมีผงกาแฟติดแก้มนะคะเบลพูดพลางใช้นิ้วเช็ดแก้มมินนี่เบาๆเพื่อนร่วมงานที่ชื่อแพรวเลิกคิ้วมอวันอังคารคุณเบลคะทานข้าวกลางวันด้วยกันไหมคะมินนี่ถามเสียงเบาหนูทำข้าวกล่องมาเผื่อน่ารักจังเลยแพรวพึมพำวันพุธเดี๋ยวฉันสอนวิธีทำลาเต้อาร์ตให้นะคะเบลยืนข้างหลังมินนี่จับมือสอนวิธีเทนมเห็นไหมแพรวกระซิบกับเพื่อนร่วมงานอีกคนใกล้ชิดกันขนาดนั้นวันพฤหัสบดีมินนี่จามเบาๆเบลรีบควักผ้าเช็ดหน้ามาให้ทันทีเร็วมากแพรวทำตาโต
วันศุกร์คุณเบลเย็นนี้ไปดูหนังกันไหมคะ มินนี่ถามเสียงกระซิบแต่ไม่เบาพอแพรวที่แอบฟังอยู่อุทานเบาๆวันเสาร์เบลมาทำงานพร้อมกับรอยยิ้มกว้างมินนี่เดินตามมาห่างๆแก้มแดงระเรื่อเมื่อคืนต้องมีอะไรแน่ๆแพรวสรุปวันอาทิตย์พวกเราว่าเบลกับมินนี่เป็นแฟนกันหรือเปล่านะแพรวถามเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆยังสงสัยอีกเหรอทุกคนตอบพร้อมกันในขณะเดียวกันที่โต๊ะมุมร้านคุณคิดว่าเราทำตัวธรรมชาติดีไหมคะมินนี่ถามเบลดีมากเลยค่ะเบลตอบไม่มีใครสงสัยหรอกทั้งคู่ไม่ทันสังเกตว่าแพรวกำลังถ่ายรูปพวกเธออยู่หลักฐานชิ้นที่23แพรวพิมพ์ข้อความใต้รูปสังเกตการส่งสายตาหวานซึ้งต่อมาในวันเดียวกันมินนี่คาเบลเรียกคืนนี้ไปทานข้าวด้วยกันนะคะมีร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดใหม่ได้ค่ะมินนี่ตอบเสียงเบาพยายามไม่ยิ้มกว้างเกินไปเดี๋ยวฉันไปรับที่บ้านนะคะค่ะแต่อย่าลืมว่าเราต้องทำเป็นไม่รู้จักกันถ้าเจอเพื่อนร่วมงานแน่นอนค่ะแพรวที่นั่งฟังอยู่ถึงกับกุมขมับพวกเธอคิดจริงๆหรือว่าไม่มีใครรู้คืนนั้นที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเบลมินนี่เสียงคุ้นๆดังขึ้นทั้งคู่หันไปเจอแพรวยืนยิ้มกริ่มอยู่แพรวทั้งคู่อุทานพร้อมกันบังเอิญจังเลยนะคะแพรวพูดยิ้มแต่ที่บังเอิญกว่าคือฉันเพิ่งโพสต์รูปพวกคุณลงกรุ๊ปไลน์พนักงานไปเมื่อกี้รูปมินนี่หน้าซีดรูปที่คุณเบลป้อนซูชิให้คุณมินนี่นะครับแพรวยิ้มกว้างน่ารักมากเลยนะคะเบลกับมินนี่หน้าแดงก่ำเอาเป็นว่าแพรวพูดต่อพวกเราดีใจด้วยนะคะแต่คราวหน้าถ้าจะปิดความลับช่วยทำให้มันยากกว่านี้หน่อยได้ไหมคะทั้งคู่ได้แต่หัวเราะเขินๆแล้วก็แพรวกระซิบ Love Potion Latte ของพวกคุณอร่อยมากเลยค่ะสมกับที่เป็นเมนูที่ทำด้วยความรักหลังจากที่ความสัมพันธ์ถูกเปิดเผยในกลุ่มเพื่อนร่วมงานมินนี่กับเบลก็ตัดสินใจไปเดทแรกอย่างเป็นทางการโดยเลือกสวนสนุกเป็นสถานที่แรกคุณเบลค่ะมินนี่เรียกขณะยืนรออยู่ที่ประตูสวนสนุกฉันทำรายการสิ่งที่อยากทำวันนี้มาค่ะเบลอมยิ้มเมื่อเห็นสมุดโน้ตเล็กๆในมือมินนี่เห็นแล้วว่าทำไมฉันถึงรักคุณเบลมินนี่หน้าแดงพูดแบบนี้กลางที่สาธารณะไม่อายเหรอคะไม่อายเลยค่ะเบลขยิบตาแต่ดูเหมือนคนที่อายจะเป็นคุณมากกว่าเริ่มต้นด้วยการเล่นรถไฟเหาะกรี๊ดมินนี่กรีดร้องสุดเสียงกอดแขนเบลแน่นไม่เป็นไรนะคะเบลปลอบทั้งที่ตัวเองก็กลัวไม่แพ้กันเดี๋ยวก็ทั้งคู่ร้องพร้อมกันเมื่อรถไฟเหาะดิ่งลงต่อมาที่บ้านผีมินนี่กระโดดกอดเบลนั่นแค่พนักงานใส่ชุดผีค่ะเบลหัวเราะแต่ก็กอดมินนี่ไว้แน่นแต่น่ากลัวนี่ค่ะงั้นเรากอดกันแบบนี้ไปจนกว่าจะออกจากบ้านผีเลยนะคะคุณเบลนี่นะเจ้าเล่ห์จังที่ร้านไอศกรีมหยดใส่เสื้อคุณเบลแล้วมินนี่ทำหน้าตกใจไม่เป็นไรค่ะเบลยิ้มแต่ต้องชดใช้นะคะชดใช้ยังไงคะป้อนไอศกรีมให้ฉันสักคำไหมคะคุณเบลก็มินนี่หน้าแดงแต่ก็ทำตามจู่ๆเสียงคุ้นหูก็ดังขึ้นมินนี่เบลทั้งคู่หันไปเจอคุณป้าเจ้าของร้านยืนยิ้มอยู่
คุณป้าทั้งคู่รีบพละออกจากกันมาเที่ยวสวนสนุกเหรอจ๊ะคุณป้าถามค่ะพวกเรามินนี่พยายามหาคำอธิบายพวกเรามาหาไอเดียเมนูใหม่คาเบลรีบช่วยดูว่าลูกค้าชอบรสชาติแบบไหนอ๋องั้นเหรอจะคุณป้าทำเสียงเหมือนไม่เชื่อแล้วที่ป้อนไอศกรีมกันเมื่อกี้เป็นการทดสอบรสชาติค่ะมินนี่พูดเสียงสั่นแล้วที่จับมือกันตลอดทางวัดระยะห่างระหว่างร้านค้าค่ะเบลโพล่งออกมาแล้วที่กอดกันในบ้านผีสิงฝึกการทำงานเป็นทีมในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะทั้งคู่ตอบพร้อมกันคุณป้าหัวเราะลั่นโทษเด็กบ้าป้ารู้นานแล้วจะว่าพวกหนูคบกันทั้งคู่อ้าปากค้างก็ป้าเป็นคนส่งพวกหนูไปอบรมที่ภูเขาไงจะคุณป้ายิ้มแถมยังจองห้องเดียวให้ด้วยคุณป้าทั้งคู่หน้าแดงก่ำสนุกกันต่อเถอะเจ้าคุณป้าพูดพลางเดินจากไปแต่พรุ่งนี้อย่าลืมมาทำงานล่ะหลังจากคุณป้าไปทั้งคู่ได้แต่มองหน้ากันแล้วหัวเราะนี่เราพยายามปิดบังมาตลอดทั้งที่ทุกคนรู้หมดแล้วเหรอคะมินนี่ถามดูเหมือนว่าจะใช่เบลยิ้มแต่นั่นไม่สำคัญหรอกค่ะสิ่งสำคัญคือตอนนี้เราได้อยู่ด้วยกันแล้วคุณเบลว่าแต่อยากลองเล่นชิงช้าสวรรค์ไหมคะเบลชวนได้ข่าวว่าถ้าจูบกันตรงจุดสูงสุดจะรักกันตลอดไปนะคะคุณเบลนี่นะมินนี่หน้าแดงแต่ก็ยอมให้เบลจูงมือพาไปเย็นวันนั้นบนชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่กำลังตกดินไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนอกจากรอยยิ้มบนใบหน้าของทั้งคู่เมื่อลงมาถึงพื้นเดทแรกที่วุ่นวายแต่ก็สมบูรณ์แบบที่สุดเบลพูดขณะเดินจูงมือมินนี่กลับบ้านเหมือนกาแฟเอสเพรสโซ่เลยนะคะมินนี่เปรียบเทียบเข้มข้นวุ่นวายแต่ก็หอมหวานในแบบของมันเองนั่นไงเมนูต่อไปของเราเบลยิ้มดับเบิลช็อตเลิฟเอสเปรสโซ่คุณเบลก็คิดแต่เรื่องเมนูกาแฟก็กาแฟทำให้เราได้เจอกันนี่ค่ะเบลกระซิบและจะทำให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไปเราน่าจะบอกทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะเบลเสนอขณะที่ทั้งคู่กำลังเตรียมร้านในเช้าวันหนึ่งแต่ทุกคนรู้หมดแล้วไม่ใช่เหรอคะมินนี่ถามใช่ค่ะแต่การบอกด้วยตัวเองมันก็สำคัญนะคะเบลยิ้มฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันภูมิใจที่ได้เป็นแฟนคุณมินนี่หน้าแดงคุณเบลนี่เก่งเรื่องทำให้ฉันใจเต้นจริงๆทั้งคู่วางแผนจะประกาศในงานเลี้ยงประจำเดือนของร้านที่จะมีขึ้นในคืนนี้โดยเบลเสนอไอเดียพิเศษเราจะทำลาเต้อาร์ตพิเศษให้ทุกคนค่ะเบลอธิบายเป็นรูปหัวใจคู่ที่มีตัวอักษรชื่อเราทั้งสองคนเหมือนประกาศรักผ่านกาแฟเลยนะคะมินนี่ยิ้มระหว่างวันทั้งคู่แอบซ้อมทำลาเต้อาร์ตพิเศษในช่วงที่ร้านไม่มีลูกค้าตรงนี้ต้องเทนมเบาๆนะคะเบลสอนจับมือมินนี่นำทางอุ๊ยมินนี่ทำนมหกเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะลองใหม่ได้เบลปลอบแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนถึงงานเลี้ยงเบลคะช่วยดูตรงนี้หน่อยแพรวเรียกจากเคาน์เตอร์ขณะที่เบลเดินไปเธอไม่ทันระวังถาดกาแฟที่มินนี่ถือมาระวังมินนี่ร้องแต่สายไปถาดกาแฟหล่นเสียงดังสนั่นทำให้ทุกคนในร้านหันมามองและสิ่งที่พวกเขาเห็นคือเบลที่พยายามรับมินนี่ไว้จนทั้งคู่ล้มลงในท่าทีหน้าเขินโดยมีกาแฟหกรอบตัวคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
เบลถามอย่างห่วงใยไม่เป็นไรค่ะแต่มินนี่หน้าแดงทุกคนกำลังมองเราอยู่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ลูกค้าและเพื่อนร่วมงานเท่านั้นแต่คุณป้าเจ้าของร้านและครอบครัวที่มาเยี่ยมก็อยู่ในร้านพอดีเบลพยายามแก้สถานการณ์พวกเราหวานจังเลยเจ้าคุณป้าหัวเราะแต่หวานแบบนี้ระวังลูกค้าจะเบื่อนะคุณป้าคะทั้งคู่พูดพร้อมกันไม่ต้องอธิบายหรอกเจ้าคุณป้ายิ้มป้าดีใจที่ในที่สุดพวกหนูก็ยอมเปิดเผยถึงจะไม่ได้ตั้งใจก็เถอะเพื่อนร่วมงานทุกคนปรบมือลูกค้าบางคนถึงกับถ่ายรูปเก็บไว้เอาละคุณป้าประกาศวันนี้ร้านเลี้ยงฉลองให้คู่รักคู่ใหม่กาแฟฟรีทุกแก้วว้าวลูกค้าโห่ร้องด้วยความดีใจมินนี่กับเบลลุกขึ้นด้วยใบหน้าแดงก่ำแต่ก่อนอื่นคุณป้าพูดต่อขอดูลาเต้อาสุดพิเศษที่ได้ยินว่าพวกหนูซ้อมทำมาหน่อยคุณป้ารู้ได้ยังไงคะทั้งคู่อุทานแพรวเล่าให้ฟังเจ้าคุณป้าหัวเราะแพรวยักคิ้วให้ทั้งคู่ก็บอกแล้วไงคะว่าพยายามปิดให้มันยากกว่านี้หน่อยท่ามกลางเสียงหัวเราะและเสียงปรบมือเบลกับมินนี่เริ่มชงกาแฟพิเศษคราวนี้ไม่ใช่แค่หัวใจคู่ธรรมดาแต่เป็นภาพเรื่องราวของพวกเธอตั้งแต่วันแรกที่พบกันจนถึงวันนี้สวยมากเลยค่ะลูกค้าชมเหมือนนิยายรักเลยนะคะแพรวเสริมไม่ใช่เหมือนหรอกเจ้าคุณป้าแย้งนี่คือนิยายรักของพวกเขาจริงๆที่เริ่มต้นจากร้านกาแฟเล็กๆแห่งนี้เบลหันไปยิ้มให้มินนี่และจะเป็นนิยายที่ไม่มีวันจบค่ะคุณเบลก็มินนี่แก้มแดงแต่ก็ยิ้มตอบแต่ฉันก็อยากอ่านนิยายเรื่องนี้ไปด้วยกันกับคุณค่ะโอ้ยหวานเกินไปแล้วแพรวร้องขอกาแฟขมๆสักแก้วได้ไหมคะทุกคนหัวเราะและนั่นคือการเปิดเผยความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการที่สุดแต่ก็อบอุ่นที่สุดของมินนี่และเบธท่ามกลางกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นและรอยยิ้มของทุกคนในร้าน1 เดือนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์เปิดเผยความสัมพันธ์อันน่าอายร้านคาเฟ่เดอมูกลับได้รับความนิยมมากขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่เรื่องราวความรักของบาริสเตอร์ทั้งสองกลายเป็นที่รู้จักในโซเชียลมีเดียLove Potion Latte ของคุณมินนี่กับคุณเบลอร่อยที่สุดเลยค่ะลูกค้าประจำชมรู้สึกได้ถึงความรักในทุกแก้วจริงๆขอบคุณมากค่ะทั้งคู่ตอบพร้อมกันในวันหยุดของร้านมินนี่กับเบลนั่งคุยกันที่ระเบียงหลังร้านพร้อมกับกาแฟที่ชงให้กันและกันคุณเบลคะมินนี่เอ่ยขึ้นเรามาวางแผนอนาคตกันไหมคะได้เลยค่ะเบลยิ้มฉันก็กำลังคิดเรื่องนี้อยู่พอดีมินนี่หยิบสมุดโน้ตเล็กๆออกมาเหมือนวันแรกที่ไปเดทฉันมีไอเดียหลายอย่างเลยค่ะนี่เลยที่ทำให้ฉันรักคุณเบลหัวเราะเบาๆเป็นคนช่างวางแผนแต่ก็น่ารักที่สุดมินนี่เขียนหัวข้อลงในสมุด 1. แผนพัฒนาร้าน 2. แผนชีวิตส่วนตัว 3. แผนอนาคตของเราเริ่มจากร้านก่อนนะคะมินนี่พูดฉันคิดว่าเราน่าจะเพิ่มเมนูตามเทศกาลต่างๆเยี่ยมเลยค่ะเบลเสริมแล้วก็อาจจะมีคลาสสอนชงกาแฟด้วยฉันเห็นลูกค้าหลายคนสนใจขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันคุณป้าเดินมาพร้อมกับถาดขนมป้าได้ยินที่พวกหนูคุยกันคุณป้ายิ้มป้าก็กำลังคิดจะขยายร้านพอดีอยากให้พวกหนูช่วยดูแลสาขาใหม่จริงเหรอคะทั้งคู่อุทานพร้อมกันป้าเห็นว่าพวกหนูทำงานได้ดีคุณป้าพูดแถมความรักของพวกหนูก็ทำให้ร้านมีเสน่ห์มากขึ้น
ขอบคุณมากค่ะคุณป้ามินนี่น้ำตาคลอแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นคุณป้าพูดต่อป้าอยากให้พวกหนูไปเรียนต่อด้านการบริหารร้านกาแฟที่ญี่ปุ่นก่อนญี่ปุ่นใช่จ้ะป้ามีเพื่อนเปิดโรงเรียนสอนชงกาแฟอยู่ที่นั่นคุณป้าอธิบายจะได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆมาพัฒนาร้านแต่มินนี่ทำท่าลังเลไปด้วยกันไหมคะเบลจับมือมินนี่เราจะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันมินนี่มองเบลด้วยความรักค่ะไปด้วยกันเย้แพรวที่แอบฟังอยู่โผล่หน้าออกมาแต่ก่อนไปต้องสอนฉันทำเลิฟโพชั่นลอเทให้ได้ก่อนนะคะแพรวทุกคนอุทานไม่ใช่แค่ฉันนะคะแพรวยิ้มพวกเราทุกคนอยากเรียนรู้จากพวกคุณเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆทยอยออกมาพร้อมกับของขวัญชิ้นเล็กๆพวกเราทำอัลบั้มรวมภาพความทรงจำในร้านให้พวกเขาบอกมินนี่กับเบลเปิดดูภาพถ่ายต่างๆตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงวันที่ความรักเบ่งบานนี่คือครอบครัวที่แสนอบอุ่นของเราเบลพูดพลางกอดมินนี่ใช่ค่ะมินนี่ซบไหล่เบลและเราจะกลับมาทำให้ร้านนี้ดียิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็เบลหยิบกล่องเล็กๆออกมาหลังจากกลับจากญี่ปุ่นจะแต่งงานกับฉันไหมคะมินนี่น้ำตาไหลคุณเบลฉันอยากใช้ชีวิตที่เหลือชงกาแฟให้คุณทุกเช้าเบลพูดเสียงสั่นค่ะมินนี่พยักหน้าฉันอยากดื่มกาแฟที่คุณชงไปตลอดชีวิตเหมือนกันเสียงปรบมือและเสียงอวยพรดังขึ้นรอบตัวเอาละคุณป้าประกาศวันนี้เราต้องฉลองกันใหญ่แล้วทุกคนช่วยกันจัดโต๊ะชงกาแฟและเตรียมขนมบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นLove Potion Latte แก้วสุดท้ายก่อนไปญี่ปุ่นเบลยื่นแก้วกาแฟให้มินนี่ไม่ใช่แก้วสุดท้ายหรอกค่ะมินนี่ยิ้มแต่เป็นแก้วแรกของการเริ่มต้นใหม่ฟองนมรูปหัวใจลอยเด่นอยู่บนแก้วกาแฟเหมือนความรักที่จะลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนไอกาแฟที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่มีที่สิ้นสุดและนี่คือจุดเริ่มต้นของบทหมากบทที่ความรักและกาแฟจะเติบโตไปด้วยกันที่ร้านคาเฟ่เดออามูแห่งนี้